สวัสดีครับบายดีชูตติ้งคลับนะครับชัตเตอร์ดินร้านบายดีนะครับช่วงนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่มานะครับนั่นก็คือปืนนะครับบรรจุ15นัดนะครับแล้วก็จะมีเป้าเหล็กด้านหลังจำนวน9เป้านะครับยิงให้เร็วที่สุดนะครับเกมพร้อมนะครับอยู่ในท่า low ready นะครับร้อยนะครับร้อยนะครับยิงจบปลดแมกกาซีนนะครับเวลาที่ออกนะครับ 4.25 วินาทีนะครับทั้งหมด9เป้านะฮะโอเคนะครับใครเร็วกว่านี้ยิงฟรีนะครับยังไงมาร่วมสนุกกันนะครับ2รอบเพียง100 บาทเท่านั้นนะครับแวะมาครับ